เลยดีมากโชว์เคสอย่าลืมซื้อของด้วยจ้ากูจะพายเรือซื้อของกูด้วยอะไรแค่นั้นก็พอแล้วหรือว่าไปทางตรงนี้ก่อนยืมไว้นะครับอาจารย์ดีอ่ะยืมไว้ยืมผมว่าเบาเหมือนเบากว่าที่เบาแต่ว่ามันไม่โครงโอ้ยชนอย่าลืมซื้อน้ำพริกจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาล้าปลาทูปลาสลิดต้มยำช้ามันปิดอยู่แล้วไม่จมไม่จมในกล้องเห็นอยู่ไหมพายคัดยังไงวะกูลืมอย่าลืมซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าโอ้ยแล่นดีมากเลยโอ้ยพายดีว่ะโอ้ยเรือลำนี้คือไร้สดได้สบายเลยฮะดีมากเนี่ยเหรอถ้าไม่พายแบบเดียวกันป่ะ